เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับอาจมาอยู่กับอีกวัดหนึ่งครับที่มีพระปรางที่เก่าแก่มากๆที่นี่คือวัดพระรามครับวัดพระรามเนี่ยอาจเข้าใจว่าน่าจะเหลือพระปรางที่สมบูรณ์ที่สุดในยุคอยุธยาตอนต้นเหลือไว้ให้พวกเราเห็นครับเพราะว่าวัดนี้นะครับสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราชนะครับที่ 1917 โดยพระรามเมศวรครับปี 1917 เนี่ยก็น่าจะประมาณ 20 ปีเองนะครับหลังจากที่เรามีกรุงศรีอยุธยาครับเหตุผลในการสร้างวัดก็คือว่าพระเจ้าอู่ทองครับผู้สถาปนากรุงเนี่ยสวรรคตครับพระรามเมศวรซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอู่ทองเนี่ยมีการถวายพระเพลิงพระศพให้กับพระเจ้าอู่ทองในบริเวณวัดนี้ครับหลังจากที่มีการถวายพระเพลิงพระเจ้าอู่ทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพระรามเมศวรก็คิดว่าก็น่าจะมีอนุสรณ์สถานบางอย่างครับให้กับพระเจ้าอู่ทองผู้ซึ่งสถาปนากรุงศรีอยุธยานั่นเองครับพระรามเมศวรก็เลยมีพระราชดำริให้สร้างวัดพระรามขึ้นทำให้วัดพระรามนะครับเป็นวัดหลวงแล้วก็ถือว่าเป็นสุสานหลวงแห่งแรกของกรุงศรีอยุธยาครับอย่างไรก็ดีครับสมัยก่อนพื้นที่บริเวณนี้นะครับไม่ได้เป็นเนินสูงขนาดนี้ขนาดให้สร้างวัดได้ครับดังนั้นรอบๆเนี่ยพระรามเมศวรก็มองว่าเราจะเอาดินจากไหนมาถมดีใช่ไหมครับข้างๆนี่ครับจะมีบึงหนึ่งครับชื่อว่าบึงชีขันนะครับตัวบึงชีขันเนี่ยสมัยก่อนก็จะเป็นบึงเล็กๆนะครับตื้นๆไม่ได้ใหญ่มากครับพระรามเมศวรก็เลยมีพระราชดำริครับให้ขุดบึงชีขันตอนนี้นะครับทุกคนจะรู้จักบึงชีขันในชื่อว่าบึงพระรามครับที่ตั้งว่าบึงพระรามนะครับเพราะว่าข้อหนึ่งตั้งอยู่ใกล้วัดพระรามครับข้อ2ก็คือบึงชีขันที่ได้รับการขุดเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวดินที่ขุดได้ครับเอามาถมที่สร้างวัดพระรามแล้วก็พระมหาราชวังทำให้ปัจจุบันนะครับบึงชีขันถูกเรียกว่าบึงพระรามนั่นเองครับนี่คือประวัติคร่าวๆครับแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปเดินดูในวัดพระรามกันดีกว่าครับว่าปัจจุบันจะเหลืออะไรให้เราดูกันบ้างฮะเอาละครับทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปดูตัวองค์พระปรางใกล้ๆนะครับเรามาดูผังวัดกันก่อนดีกว่าเนาะว่าวัดนี้เนี่ยมีอะไรให้เราดูกันบ้างนะครับตอนเราเดินเข้ามานะครับเราก็จะเห็นซุ้มโค้งแบบนี้นะครับซึ่งเป็นประตูวัดนะหลังจากนั้นนะครับสิ่งปลูกสร้างหลักๆในสมัยแรกๆเนี่ยก็จะมีแค่3จุดครับจุดแรกนะครับก็จะเป็นพระวิหารหลวงซึ่งอยู่ด้านหลังตรงของอาร์ตนะครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกันเนาะหลังจากนั้นครับก็จะเป็นพระปรางนะครับที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี1917นะครับด้านหลังของพระปรางนะครับก็จะมีในส่วนของพระอุโบสถนะครับคาดเดาว่าเป็นพระอุโบสถเนาะเพราะว่าผังวัดโบราณนะครับก็จะเป็นพระวิหารพระปรางแล้วก็อุโบสถใช่ป่ะทีนี้รอบๆวัดนะครับก็จะมีเจดีย์รายแล้วก็ตัววิหารรายเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยครับก็จะเห็นว่ามีเจดีย์อยู่ข้างๆพระวิหารอยู่เยอะทีเดียวนะครับไม่มีใครรู้หรอกครับว่าจุดประสงค์ในการสร้างเจดีย์รายรอบๆนี่คืออะไรแต่ว่าอาจไปอ่านเว็บไซต์หนึ่งมานะครับชอบก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเนื่องจากวัดนี้เนี่ยนะครับสร้างขึ้นบริเวณที่ถวายเพลิงพระศพให้กับพระเจ้าอู่ทองใช่ไหมครับในระยะแรกๆเนี่ยเขาก็เลยถือว่าเป็นสุสานหลวงแห่งแรกเหมือนที่เราคุยกันใช่ไหมครับดังนั้นก็เป็นไปได้ครับว่าเจดีย์รายที่อยู่รอบๆตัววัดพระรามครับน่าจะเป็นโกฐครับเขาเรียกว่าอะไรน่าจะเป็นกุฏพูดภาษากลางว่าอะไรน่าจะเป็นที่ที่บรรจุพระบรมอัฐิของพระบรมวงศานุวงศ์นั่นเองครับก็ทำให้เห็นว่าเราจะมีเจดีย์รายอยู่เยอะทีเดียวนะครับรอบๆวัดพระรามนี้นะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือวัดนี้เนี่ยเนื่องจากอยู่ใกล้วังหลวงมากๆนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะได้รับการบูรณะมาตลอดอายุกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับแต่ว่าจะมีการบูรณะครั้งใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือในสมัยของพระบรมไตรโลกนาถครับแล้วก็ตอนที่บูรณะเนี่ยวัดนี้ก็ใช้ประกอบพิธีกรรมหลักๆสำคัญมากมายทำให้เห็นว่าตัววัดพระรามครับนอกเหนือจากเป็นวัดเก่าแก่มากๆสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยต้นอยุธยาใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็ยังเห็นว่ามีการบูรณะตลอดครับขนาดสมัยพระบรมไตรโลกนาถยังมีการบูรณะเลยแปลว่าวัดนี้ครับเป็นวัดที่มีความสำคัญตลอดอายุของกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับจนเมื่อไหร่จ๊ะจนกรุงแตกนั่นเองฮะ อ
เอาล่ะทุกคนเราเริ่มมาเดินวัดกันดีกว่าครับนี่คือประตูทางเข้าที่เป็นซุ้มสวยๆใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นเจดีย์ลายเจดีย์ประกอบด้านข้างนะครับซึ่งที่อาร์ตเล่าให้ฟังว่าไม่รู้หรอกว่าเขาสร้างทำไมนะครับด้านหน้าของอาร์ตที่ชนกับพระปรางนะครับก็คือพระวิหารหลวงนั่นเองนะครับเราเดินขึ้นไปกันดีกว่าครับโอเคไปขึ้นมาได้นะครับทีนี้ก็จะเห็นว่าตัววิหารหลวงเนี่ยไม่ใช่วิหารขนาดใหญ่มากนะครับแต่ว่าคุณลองมองย้อนกลับไปนะวัดนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ปี1917นะครับขนาดที่เราบอกไม่ใหญ่ในอยุธยาเนี่ยเพราะว่าอาร์ตพูดอิงตามวัดที่สร้างขึ้นไปปลายหรือว่ากลางๆอยุธยาใช่ไหมครับดังนั้นในสมัยปีพุทธศักราชที่1917เนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเป็นวิหารที่ใหญ่มากๆแล้วก็ได้ครับและด้านหน้าของอาร์ตครับคือฐานชุกชีที่น่าจะเคยประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากๆครับสังเกตจากฐานดูดินี่คือฐานพระเต็มองค์เลยนะครับแปลว่าน่าจะมีพระพุทธรูปครับที่เป็นพระพุทธรูปประธานขนาดใหญ่มากๆตั้งอยู่บริเวณนี้ครับเดี๋ยวอาร์ตพาไปดูนี่ที่จะพาไปดูเพราะว่าอาร์ตน้ำหนัก100กิโลกรัมสูง185ทุกคนดูฐานดินี่คือฐานพระพุทธรูปที่เป็นพระพุทธรูปประธานนะครับก็น่าจะใหญ่มากๆครับแล้วก็ด้านหลังครับก็จะมีตัวเชื่อมนะครับอันนี้น่าจะเป็นประตูเชื่อมกับระเบียงคดที่จะเข้าไปในตัวของพระปรางนะเดี๋ยวอาร์ตแผนไปให้ดูแล้วกันนะครับนี่นะเมื่อสักครู่นี้ที่เราดูกันนะครับคือทางเข้ามาพระวิหารพระประธานใช่ไหมครับเลยออกมาทุกคนเห็นประตูตรงนี้ปะนี่ประตู1ประตู2ตรงนี้ก็คือระเบียงคดนั่นเองครับแปลว่าตรงหน้าตรงนี้สมัยก่อนน่าจะมีกำแพงอยู่ชั้นหนึ่งเพื่อจะออกไประเบียงคดด้านข้าง2ด้านนะครับแล้วเราก็จะมาไหว้ตรงมุกตรงนี้ไหว้อะไรก็คือไหว้ตัวพระปรางหลวงนั่นเองฮะเราเดินย้อนกลับมาที่ตัวพระวิหารหลวงนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนจะเห็นว่าวิหารหลวงที่นี่เนี่ยไม่ได้มีเสาอยู่ตรงกลางเห็นปะแปลกใจเหมือนกันว่าอันนึกว่าวัดที่อยุธยาครับศิลปะจะเหมือนกันตั้งแต่ต้นอยุธยาจนปลายอยุธยาก็คือมีเสาอยู่ตรงกลางครับเพื่อรับจั่วแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยที่นี่เสาอยู่ติดริมกำแพงเลยนะครับแปลว่าที่นี่เนี่ยอาจจะนะครับใช้ตัวเสาอยู่ที่กำแพงนะครับเพื่อรับน้ำหนักไปเลยก็ได้นะฮะหรือว่าอาจจะมีอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือว่าที่เราเห็นวัดอื่นๆเนี่ยเป็นเสาอยู่ตรงกลางวิหารใช่ป่ะก็อาจจะเป็นอันนี้แหละครับบริเวณที่เราเห็นอาจจะไม่ได้เป็นขอบของวิหารแต่อาจจะเป็นเสากลางวิหารแล้วก็ตัววิหารเนี่ยอาจจะกินพื้นที่ออกไปอีกอันนี้อ่านมาหลายๆคนก็สันนิษฐานไว้ครับใครรู้ข้อมูลก็แจ้งกันไว้แต่อาจแค่มาแจ้งว่าอ่านเจอ2ลักษณะแรกคือเป็นเสาที่อยู่ที่กำแพงอีกอันหนึ่งก็คือว่าอันนี้แหละคือกลางวิหารอาจจะมีวิหารที่ใหญ่กว่านี้นั่นเองครับ2ทฤษฎีที่อ่านมาใครคิดว่าไม่ใช่ก็คอมเมนต์บอกกันได้ฮะ โอเคนะทุกคนและทั้งหมดนี้ก็คือพระวิหารครับอาจคิดว่าเราไปเดินที่ระเบียงคดแล้วก็หาที่ร่มๆดีกว่าว่าเราจะคุยกันเรื่องพระปรางตรงไหนเพราะว่าตอนนี้เหมือนซ้อมตกนรกมากๆครับแดดร้อนสุดๆครับเราไปหาที่ร่มๆชมวิวพระปรางกันดีกว่าฮะ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตหาที่ร่มๆตั้งกล้องได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อจะให้ทุกคนชมพระปรางอย่างเด่นชัดแบบนี้นั่นเองครับทีนี้อยากจะอธิบายนิดนึงเผื่อใครเพิ่งมาครั้งแรกนะครับทุกคนจะเห็นว่าพระปรางเนี่ยนะครับจะมีฐานนะครับฐานตรงนี้นะครับสูงประมาณหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ฐานแต่ละด้านเนี่ยจากด้านนี้ถึงด้านนี้เห็นปะฐานพระปรางนะจะกว้างด้านละ20 เมตรครับฐานที่อาร์ตบอกตอนแรกเนี่ยมีความสำคัญนะครับเพราะว่าฐานเนี่ยซ้อนกัน3ชั้นนะครับเรียกว่าบัวลูกฝักนะครับแล้วก็ด้านบนทุกคนสังเกตนะพระปรางเนี่ยอาร์ตมาดูครั้งแรกอะครับอาร์ตเข้าใจว่าอันเนี้ยเขมรเลยขอมเลยนะครับแต่ว่าพอไปอ่านมาเยอะๆครับอันนี้น่าจะเป็นลักษณะแบบขอมแบบอู่ทองครับสังเกตได้ยังไงสังเกตได้แบบนี้ครับกล้องที่อาร์ตใช้อยู่คือกล้องแอคชั่นแคมนะครับมันซูมไปได้เด้อทีนี้
ถ้าใครมาเห็นของจริงแล้วกันนะครับตามมุมอย่างเงี้ยจะมีการตกแต่งด้วยพญานาคพญาครุฑหรือว่าตรงเจดีย์มุมเนี่ยนะครับด้านตัวบัลลังก์ตัวเหนือซุ้มจรณำครับก็จะมีการตกแต่งแบบดอกไม้เว้ยคล้ายๆกับที่วัดราชบูรณะครับแต่ว่าไม่อ่อนช้อยเท่าครับเพราะว่าสมัยอู่ทองเนี่ยการทำศิลปะแบบของอู่ทองครับจะแข็งแรงบึกบึนแสดงถึงความมั่นคงนั่นเองครับดังนั้นลักษณะพระปรางแบบนี้ครับก็เลยจะเป็นลักษณะพระปรางแบบขอมของอู่ทองนั่นเองครับเอาล่ะทุกคนเมื่อสักครู่นี้นะครับเราไปดูตัวพระปรางมาแล้วใช่ไหมครับเสริมนิดนึงดีกว่าเมื่อกี้ที่เราดูกันนะครับเราดูกันเฉพาะตัวพระปรางองค์หลักองค์ประธานใช่ไหมครับแต่ว่าทุกคนจะเห็นว่าบนฐานเดียวกันเนี่ยจะมีพระปรางมุมด้วยนะครับซึ่งพระปรางมุมอันเนี้ยเห็นเล็กๆเนี่ยนะครับสูง10 เมตรแล้วก็เป็นพระปรางมุมแบบย่อมุม12นะครับตรงนั้นเนี่ยมีอยู่4ปรางมุมก็ต้องมี4มุมถูกไหมแต่ว่าวัดนี้เนี่ยไม่ใช่เท่านั้นนะครับเพราะว่ารอบๆระเบียงโคตรที่เดินอยู่เนี่ยนะครับเดินอยู่ที่ระเบียงโคตรนะรอบๆระเบียงโคตรนะครับจะมีเจดีย์รายเต็มไปหมดนะครับ along the way เลยหมายถึงว่ารอบ4ด้านของระเบียงโคตรนะครับก็มีเจดีย์ล้อมอยู่ทั้ง4ด้านเลยไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าระเบียงโคตรแต่ละด้านเนี่ยนะครับยาวถึง70 เมตรแปลว่าเจดีย์ครับก็ต้องล้อมพระปรางเลยทั้งระเบียงโคตรด้านละ70 เมตรทุกด้านแปลว่าวัดพระรามครับเป็นวัดที่มีระเบียงโคตรแล้วก็เจดีย์รายเยอะมากๆครับเอาละครับทุกคนครับตอนนี้นะครับก็เดินผ่านระเบียงคดมาจนถึงด้านหลังของตัวองค์พระปรางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้หลังจากที่การเดินดูรอบๆของนะครับก็จะสังเกตว่ามีการบูรณะมาอย่างดีนะครับซุ้มจรณำหรือว่าตัวซุ้มต่างๆครับก็มีการบูรณะพระประจำซุ้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้พยายามเอากล้องจ่อเข้าไปครับแต่ว่ากล้องแอคชั่นแคมมันซูมไม่ได้จริงๆนะครับดังนั้นถ้าใครมาครับสังเกตเห็นพวกศิลปะต่างๆครับพวกปูนปั้นแบบนี้พวกซุ้มจรณำที่มีพระยืนอะไรแบบนี้ครับของตัวพระปรางประธานแล้วก็พระปรางมุมเขาบูรณะไว้ให้เราเห็นศิลปะของอยุธยาตอนต้นได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็นี่ก็คือพระปรางองค์หลักใช่ไหมครับทีนี้หลังจากพระปรางองค์หลักเนี่ยนะครับด้านหลังของวัดกันบ้างครับเราเดินมาด้านหลังของวัดจะมีจุดสำคัญให้เราดูอยู่2จุดครับจุดแรกนะครับก็คือตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันนะครับก็คือพระอุโบสถละกันนะครับด้านหน้ามีพระวิหารก่อนถูกไหมเจอพระปรางแล้วก็ไล่มาด้านหลังเป็นพระอุโบสถเป็นลักษณะการวางผังวัดทั่วๆไปของกรุงศรีอยุธยาเลยครับนอกจากนี้แล้วนะครับตัวพระอุโบสถที่เรากำลังจะขึ้นไปเนี่ยนะครับอยากให้เห็นก่อนว่าตัววัดพระรามนะครับไม่ได้มีแค่3สิ่งปลูกสร้างคือพระวิหารพระปรางแล้วก็พระอุโบสถนะครับแต่ว่าจะมีพระวิหารข้างๆนะครับวิหารรายวิหารประกอบเจดีย์รายเจดีย์ประกอบเต็มไปหมดอัดแน่นเต็มพื้นที่วัดเลยครับก็แปลว่าวัดนี้น่าจะมีความสำคัญว่าก็ต้องสำคัญมากแหละเพราะว่าอยู่ติดวังหลวงนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในพระอุโบสถซึ่งเป็นเช็คลิสต์สุดท้ายของเราในวัดนี้นะครับพูดตอนต้นว่าติดกับวัดพระรามเนี่ยจะมีบึงพระรามถูกไหมครับซึ่งขุดให้กว้างขึ้นจากเดิมที่เป็นบึงเล็กๆนะครับที่เรียกว่าบึงชีขันนะโอเคเรามาดูบึงพระรามกันดีกว่าครับว่าปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้คือวัดพระรามแล้วก็พระปรางวัดพระรามถูกไหมครับบึงชีขันหรือว่าบึงพระรามไม่ได้ไกลเลยจ้ะด้านหลังวัดถัดออกมาจากพระอุโบสถกำแพงวัดและบึงพระรามครับเห็นปะนี่คือบึงพระรามครับก็คือขุดดินจากบึงชีขันเนี่ยแล้วก็ยกมาถมที่วัดนี้แล้วก็สร้างวัดนี้ขึ้นมา
ถามใจดูว่าบึงที่ขุดขึ้นมาถมที่สร้างวัดสร้างวังได้ขนาดนี้เขาต้องขุดลึกเท่าไหร่ครับอันนี้อาจว่าเป็นความอัศจรรย์ของสมัยก่อนนะครับ500 ปีก่อนอ่ะเขาก็ขุดบึงแบบนี้เพื่อมาถมสร้างที่แล้วอ่ะอันนี้สำหรับอาร์ตมหัศจรรย์มากเดี๋ยวอาร์ตแพนกล้องออกไปเพื่อให้ดูสภาพบึงพระรามในปัจจุบันกันฮะทุกคนครับนี่คือซุ้มประตูหลังวัดถัดออกไปเห็นแม่น้ำตรงนั้นไม่ใช่แม่น้ำนะครับนั่นคือบึงพระรามครับและพอเข้ามาภายในวัดนะครับเราจะเจอกับพระอุโบสถก่อนเลยครับเราเข้าไปในพระอุโบสถกันครับพระอุโบสถนะครับเท่าที่อาดูมีการบูรณะมากกว่าพระวิหารด้านล่างที่เราไปดูกันที่สำคัญก็คืออาร์ตมองว่านะครับมีขนาดใหญ่กว่าพระวิหารด้วยนะครับไม่รู้ว่าเขาบูรณะให้สมบูรณ์ขนาดนี้ได้ยังไงเนาะทำไมไม่บูรณะวิหารให้สวยขนาดนี้ด้วยนะครับก็จะเห็นว่าตรงพระอุโบสถเนี่ยยังเห็นเสาที่อยู่ตรงกลางเห็นปะเห็นเสาปะอันนี้ก็น่าจะเป็นเสาที่ไว้ค้ำหลังคาจั่วนั่นเองครับแล้วเรานะครับก็ยังเห็นฐานชุกชีอย่างชัดเจนซึ่งเป็นฐานสูงขึ้นไปเพื่อจะไหว้พระประธานที่อยู่ตรงกับตัวพระปรางหลวงนั่นเองครับนี่นะครับทุกคนด้านขวามือของอาร์ที่ต้นไม้บังอยู่คือพระปรางหลวงนะครับมาถ่ายให้ดูว่าด้านข้างของพระอุโบสถเนี่ยก็จะมีวิหารรายหรือว่าวิหารประกอบอยู่ข้างๆซึ่งก็จะมีฐานสุกชีเช่นกันนะครับหลายๆคนนะครับเขาเขียนในเว็บไซต์นะเขาสันนิษฐานว่าวัดนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นวัดหลวงนะครับตัวพระสงฆ์เองเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำสังฆกรรมใดๆในตัวพระวิหารหรือพระอุโบสถหลักเพราะว่าไว้ให้พระบรมวงศานุวงศ์มาทำนะแต่ว่าตัวพระสงฆ์เนี่ยอาจจะใช้วิหารรอบๆนะครับในการประกอบสังฆกรรมต่างๆนั่นเองครับมีอย่างหนึ่งคือว่าอาร์อ่านเจอมาว่าที่นี่เนี่ยมีห้องคันพคฤหะเหมือนที่วัดราชบูรณะก็คือเป็นห้องโถงด้านบนของพระปรางนะครับตอนแรกอาร์ตหาทางขึ้นไปเพราะอาร์ตรู้สึกว่าอยากขึ้นไปดูอาร์ตไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าที่นี่นะครับมีจิตรกรรมฝาผนังหลงเหลืออยู่ด้วยนะครับจิตรกรรมฝาผนังที่หลงเหลืออยู่ทำไมอาร์ตถึงอยากขึ้นไปดูครับเพราะว่าคุณอย่าลืมนะวัดนี้สร้างขึ้นปี1917ต้นกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมครับถ้าเราสามารถขึ้นไปดูได้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้เห็นจิตรกรรมฝาผนังที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังเหลืออยู่ให้เราเห็นของอยุธยานะครับแต่ว่าอาร์ตเดินหา1 รอบแล้วนะครับหาไม่เจอนะครับตัวทางขึ้นอาร์ตเดาว่านะครับก็ยังมีอยู่นั่นแหละแต่ว่าเขาคงรักษาไว้ครับไม่ให้เราเข้าไปเพราะว่าการถ่ายรูปมีแฟลชอะไรแบบนี้ครับก็อาจจะส่งผลกระทบต่อจิตรกรรมฝาผนังที่นี่ได้ใช่ปะเสียดายเนาะจริงๆอาร์ตก็อยากเห็นอ่านมานะครับแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆนะครับเราได้ไม่เห็นพระปรางสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น1 เดียวที่ยังเหลือแบบสมบูรณ์ขนาดนี้ให้เราเห็นครับแค่นี้ก็น่าพอใจแล้วฮะ เอาเลยครับทุกคนสวรรค์ใจร้ายกับอาร์ตมากเลยครับเพราะว่าตอนเราเดินเข้ามาในวัดพระรามครับแดดคือ นะครับแต่พออาร์ตเดิน1 รอบครับตอนนี้กำลังจะออกจากวัดแดดร่มซะงั้นเสียใจไม่เป็นไรครับยังไงซะนะครับนี่คือทั้งหมดแล้วนะครับของการเดินพาทุกคนนะครับดูวัดพระรามของอาร์ตในวันนี้เรามาทวนกันดีกว่าครับว่าเราเดินไปจุดไหนกันมาบ้างนะครับอย่างแรกเราเดินเข้ามาจะเห็นซุ้มประตูนะครับที่เป็นซุ้มโค้งนะครับเดินถัดออกมาจะเห็นวิหารหลวงครับซึ่งจะเป็นจุดเดียวกันกับข
เขาคาดเดาว่าวิหารหลวงที่เราเห็นเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ถวายพระเพลิงให้กับพระเจ้าอู่ทองครับเดินถัดออกมาจากวิหารหลวงเราก็จะเห็นพระปรางประธานพระปรางองค์ใหญ่ขนาดนี้ครับที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยปี 1917 โดยพระรามเมศวรครับศิลปะต่างๆเป็นศิลปะแบบของสมัยอู่ทองนะครับใครไม่เห็นใกล้ๆจะเห็นการตกแต่งด้วยพญาครุฑพญานาคดอกไม้เถาวัลย์แล้วก็มีซุ้มจรนำที่มีพระพุทธรูปยืนเป็นศิลปะแบบอู่ทองตอนปลายก็เลยคิดว่าเป็นศิลปะแบบขอมอู่ทองนั่นเองครับหลังพระปรางครับที่เราไปดูกันมานะครับจะมี2จุดแรกถัดจากพระปรางออกไปจะมีพระอุโบสถครับพระอุโบสถได้รับการบูรณะเรียบร้อยแล้วนะครับมีเสาอยู่กลางพระอุโบสถมีฐานชุกชีขนาดใหญ่คิดว่าเคยประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่ไว้ด้วยครับและเลยออกนอกกำแพงวัดไปนอกเขตพุทธาวาสเราจะเจอกับบึงพระรามครับซึ่งเชื่อว่าเป็นบึงที่พระรามเมศวรมีพระราชดำริครับให้ขุดบึงชีขันนะครับให้ลึกขึ้นและก็กว้างขึ้นนำดินมาถมที่สร้างวัดพระรามแล้วก็สร้างพระบรมมหาราชวังนั่นเองครับทั้งหมดนี้คือวัดพระรามแล้วนะครับที่อาร์ตพาเดินในวันนี้แต่ความจริงถ้าใครมาเนี่ยรอบๆบริเวณวัดจะมีเจดีย์รายเจดีย์มุมนะครับจะมีวิหารรายวิหารมุมอยู่เต็มไปหมดเป็นบริวารของวัดครับก็สามารถมาชมกันได้อาร์ตหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับกับวัดพระรามครับ